จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยผมควรจะมาทำเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ Savi FK2 DW เนาะเพราะว่าผมได้เขามาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแต่ เพราะว่าเราจะได้ผมได้ลองเจ้าตัวนี้นะครับทุกคน S2 DW เนาะผมรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยแบบขอรัดคิวมาทำวิดีโอให้ทุกคนก่อนดูเลยละกันนะครับเพราะผมก็แบบอยากจะนำเสนอมากๆเลยเว้ย S2 DW ตัวนี้นะครับไปดูรีวิวกันซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่ผมจะไปพูดอะไรเกี่ยวกับเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้เนาะสิ่งที่ทุกคนต้องทำเลยนะครับย้ำว่าต้องทำนะให้กด M4 นะครับแล้วก็เปิดเมาส์นะครับทุกคนมันจะเปลี่ยนไปใช้โหมด Fast Click Response นะครับเพราะว่าถ้าทุกคนไม่เปิดโหมดนี้เนี่ยตัว Click Latency นะครับถูกเทสโดย AIM Adapt เนาะโดยใช้ Final Mouse X-Lab นะครับ Click Latency เนี่ยมันจะอยู่ที่ 7.93 มิลลิเซกเลยนะครับทุกคนหรือว่าภาษาง่ายๆก็คือเรียกว่าเต่านั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดทุกคนเปิดโหมดนี้ไว้เนี่ยมันก็จะลดลงมาก็จริงนะครับแต่มันก็อยู่ประมาณ4มิลลิเซกอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งก็ถือว่ายังเยอะอยู่ดีนะครับเพื่อเป็นเรฟเฟรนซ์ง่ายนะ X2W 4K ที่เขาว่าเร็วที่สุดในโลกนะตอนนี้สำหรับเมาส์ไร้สายเนี่ย Click Latency นะครับจะอยู่ที่ 0.306 มิลลิเซกเท่านั้นเองทุกคนมันต่างกันเยอะมากๆอ่ะแล้วถามว่ามันเห็นผลชัดเจนในเกมไหมใช่ไหมไอความช้าขนาดนี้เนี่ยผมก็คงตอบว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วกันนะครับสำหรับที่ผมเท่าที่ผมได้ลองใช้เจ้าตัว S2 DW ตัวนี้มาเนาะผมก็ยิงได้ดีแบบปกติยิงได้เร็วแบบปกตินะครับแต่ว่าในบางกรณีที่ผมแบบต้องสแปมเชอร์ลิฟสแปมอะไรก็แล้วแต่การเดียนอะไรเงี้ยที่มันเป็นปืนนัดเดียวเนาะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความเร็วที่เร็วเท่าพวกแบบเมาส์ที่ผมใช้ประจำพวกแบบลามซูแบบไฟนอลเมาส์อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันสู้ไอ้พวกนั้นไม่ได้นะครับซึ่งก็ลองไปใช้เองแล้วกันถ้าเกิดว่ารู้สึกต่างก็เมนบอกผมได้นะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนแบบรู้สึกต่างไหมเนาะแล้วก็ทำแบบเดียวกันเลยให้ปิดเมาส์นะกด M4 แล้วก็ M1 ค้างไว้แล้วก็เปิดเมาส์นะครับอันนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปใช้ low lift off distance นะครับทุกคนส่วนการเปิด motion sync เนี่ยให้กด M4 แล้วก็ scroll wheel กดค้างลงไปนะแล้วก็เปิดเมาส์อีกทีนะครับมันคือการเปิด motion sync นั่นเองแล้วก็จะมีอีกหลายอย่างเลยที่ทุกคนสามารถปรับได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของตัวคู่มือตัวนี้เนี่ยไว้ทางใต้คลิปแล้วกันเนาะซึ่งแบบCome on man นี่มันปีแบบ2024จะ2025อยู่แล้วใช่ไหมคุณจะมาอ้างว่าเพื่อนโปรเพลเยอร์เขาไปแข่งเขาจะได้ไม่ลงซอฟต์แวร์ในเครื่องให้มันลกไม่ต้องเสียเวลาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เลยเว้ยเพราะเดี๋ยวนี้มันก็มีเว็บซอฟต์แวร์อยู่แล้วใช่ไหมเขาก็แค่ล็อกอินเข้าไปแบบในเว็บเนาะแล้วก็ปรับอะไรทุกอย่างได้เลยเว้ยการที่เหมือนกับว่ายังไม่ทำออกมานะตอนนี้เนี่ยมันเหมือนกับผลักภาระให้ผู้บริโภคหรือว่าแบบไม่อยากกระทำออกมาแค่ทุกคนคือมันไม่ใช่ข้ออ้างอีกแล้วผมก็หวังว่าจะได้เห็นนะครับเว็บซอฟต์แวร์จากทาง Savi สักทีเนาะซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้จักเจ้าตัวเมาส์ S2 กันอยู่แล้วเนาะบางคนเนี่ยเขาก็ว่ามันคือเมาส์คลอกิฟนะครับที่ดีที่สุดด้วยแล้วก็ณตอนนี้นะTense นะครับเขาก็ใช้เจ้าตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับทุกคนซึ่งสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปก่อนเลยแล้วกันสำหรับซีรีส์ DW ของทาง Savi เนี่ยคือเซนเซอร์นะครับเขาจะเปลี่ยนไปใช้3950แล้วนะแล้วก็จะสามารถใช้งาน Polling Rate สูงสุดนะครับได้ 4,000 Hz ตัวดองเกิลเนี่ยจะแถมมาให้แล้วนะครับมันจะเป็นแท่นชาร์จไปในตัวด้วยเนาะหรือว่าจะใช้แบบดองเกิลที่เป็นแบบหัวเสียบธรรมดาก็ได้นะครับเขาแถมมาให้ในกล่องแล้วเนาะแต่ว่าจะใช้ได้แค่ 1,000 Hz Polling Rate แค่นั้นนะครับซึ่งถ้าเราใช้ 2K หรือว่า 4K ประมาณตัวนี้เนี่ยไอตรงแท่นชาร์จของเราอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์เฮิร์ตสีเขียวๆขึ้นมาด้านบนด้วยอันนี้มันจะส่งแค่2K แล้วก็ 4K เท่านั้นนะซึ่งตัว Polling Rate เนี่ยสามารถปรับที่ตัวใต้เมาส์ได้เลยนะครับส่วนในด้านความแข็งแรงเนี่ยผมก็ต้องยกให้ Savi เขาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ามันแข็งแบบแข็งเป็นก้อนหินเลยด้านล่างด้านบนด้านข้างไม่มีเฟลกเลยนะครับมันแข็งกับพวกแบบ Logitech Razer หรือแม้แต่แทบจะเมาส์ทุกตัวบนโลกอ่ะไม่น่าจะมีอะไรแข็งเท่าอย่างนี้อีกแล้วนะครับซึ่งเขาไม่ได้มี mindset ที่ว่าจะต้องแบบเอา build quality แบบตัดทอนออกไปเพื่อให้น้ำหนักมันเบาเนาะมันก็เลยแข็งแรงได้ขนาดนี้นะครับในที่นี้เนี่ย S2DW ของผมนะใช้แบบฟิตเต็มอย่างนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ64 กรัมเนาะซึ่งผมมองว่ามันก็หนักแหละถ้าทุกคนมาจากพวกแบบพิสแกน ATK ลามสูงเงี้ยแน่นอนมันหนักทุกคนแบบมันรู้สึกได้แน่นอนเว้ยเอาถามว่าในการแบบปรับตัวเงี้ยมันยากไหมผมก็ว่าไม่นะครับผมไม่เคยรู้สึกว่าผมเพอร์ฟอร์มแย่ในเมาส์น้ำหนักประมาณ 30-40 กรัมแต่ว่าผมก็ไม่ได้เพอร์ฟอร์มแย่เหมือนกันในเมาส์ระดับ64 กรัมนะครับมันอยู่ที่การ adjustment มันอยู่ที่การปรับตัวเว้ยถ้าเกิดเมาส์มันหนักใช่ไหมผมก็ไปเพิ่มเซนส์ในเกมให้ไหวขึ้นนิดหน่อยนะครับถ้าเกิดเมาส์มันเบาผมก็ไปแบบลดเซนส์ลงมาให้มันแบบบาลานซ์กับน้ำหนักมือของผมเนาะเพราะงั้นมันก็เลยแบบไม่เคยเป็นปัญหาสำหรับผมเลยนะเรื่องของน้ำหนักของตัวเมาส์ตราบใดที่มันแบบบาลานซ์ได้ดีอะไรจะพวกนี้เนาะแต่ยังไงนะครับไอเดียนะแบบน้ำหนักที่ผมต้องการให้เขาเป็นเนี่ยก็คงประมาณ54 55 56 กรัมแต่ถ้าเกิดเขาทำได้แบบนั้น
ผมจะแฮปปี้มากเลยเว้ยแต่อันนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับแค่อยากให้มันเบากว่านี้นิดหนึ่งแค่นั้นเองส่วนตัวโคตติ้งหรือผิวสัมผัสเนี่ยผมมองว่ามันก็เหมือนเดิมแหละหนึบมือนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีกริปเทปเลยนะแต่ว่ามันก็ยังเก็บรอยนิ้วมือเหมือนเดิมเว้ยซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงดื้อที่ทำแค่สีดำออกมานะครับทำไมเขาไม่ทำสีขาวออกมาเรื่องของรอยนิ้วมือเนี่ยมันก็จะแบบลดน้อยลงใช่ไหมผมเชื่อว่ามีหลายคนอ่ะไม่ยอมใช้เมาส์เพราะว่ามันดูสกปรกแค่นั้นเองเลยจริงนะแต่จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่เป็นปัญหาสำหรับหลายๆคนนะครับแต่มันเป็นปัญหาสำหรับผมเนาะก็คือการที่เขาดีไซน์คลิกเชลเนี่ยออกมาเป็นยูนิเชลแบบนี้เว้ยคือแบบว่ามันจะไม่ได้แยก M1 M2 นะครับจากตัวเชลของตัวเมาส์เนาะซึ่งเวลาผมจับคลอกิปบน S2 ไปเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ซึ่งเมาส์ซาวีนะครับไม่ว่าจะตัวอะไรก็แล้วแต่นะถ้าคุณยิ่งจับลงมาต่ำลงเรื่อยๆเนี่ยความแข็งหรือว่าความหนักของตัวสวิตช์มันจะเพิ่มมากขึ้นตามนั้นนะครับคือแค่กดสแปมไปอะก็จะรู้แล้วว่าผมไม่สามารถกดสแปมได้เร็วเท่าเจ้าตัวแบบOptical ของแบบ ATK F1 Extreme เนาะซึ่งอันนี้มันก็ส่งผลกับ Kick Latency ด้วยนะครับยิ่งคุณจับต่ำมันก็จะยิ่งแบบ Activate ได้ช้าเว้ยอันนี้เป็นแบบข้อเสียสำหรับผมเลยนะที่รู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยนะครับถึงแม้ว่าตัวสวิตช์เนี่ยมันจะเป็น Blue Shell Pink Dot เนาะที่มันควรจะเบาใช่ไหมแต่พอมันอยู่ในเชลอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยไม่ได้รู้สึกเบาขนาดนั้นนะแต่มันก็มีข้อดีเหมือนกันเพราะว่าการที่เขาออกแบบมาเป็นอย่างนี้มันก็เลยทำให้ตัวสวิตช์มันดูแน่นแล้วมันก็แบบแทบไม่มีความโยกอะไรของตัวสวิตช์เลยนะครับส่วนตัวลูกกิ้งนะครับแล้วก็ตัวไซด์บัตเทิลเนี่ยก็จะเหมือนตัวเก่าๆแหละเขาไม่ได้ปรับปรุงอะไรมานะซึ่งผมชอบอย่างหนึ่งคือตัวสวิตช์ของตัว Scoville เนี่ยเขาจะเป็นไมโครสวิตช์นะครับทุกคนเวลากดลงไปมันจะให้ฟีลที่แบบรู้สึกดีกว่าพวกแบบที่มันเป็นปุ่มกลมๆผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันเนาะแต่ว่าอันนี้เขาใช้ไมโครสวิตช์นะครับแล้วก็ encoder เนี่ยจะเป็น optical ด้วยเพราะงั้นเรื่องความหลอนมีฝุ่นอะไรเงี้ยหายห่วงได้เลยทุกคนแล้วก็ลืมพูดไปอีกสิ่งหนึ่งที่เขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับคือตัวฟีดเนี่ยเขาว่าใช้เป็นแบบcolor PTFE สีขาวอันนี้แล้วเนาะอาจจะแบบไม่ได้เป็นแบบเพียว 100% นะครับแต่ว่ามันก็ดีกว่าไอ้สีดำที่เขาเคยใช้มาแล้วเขาก็จะมีแถมอย่างนี้อีก1ชุดแล้วก็สีดำอีก1ชุดนะครับไว้ในกล่องด้วยเนาะทีนี้อยากจะพูดถึงเรื่องของรูปทรงเลยแล้วกันเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเมาส์คลอกิปนะครับที่อาจจะดีที่สุดสำหรับผมณตอนนี้แล้วก็ได้ถ้านับเป็นแค่คลอกิปอย่างเดียวนะคืองี้ผมไม่เคยรู้สึกว่าผมชอบเมาส์ที่มันท้ายโด่งหน้าต่ำแล้วแบบเวลาจับไปมันจะเต็มอุ้งมือมากมายเหมือนพวกแบบ XM2W หรือว่า Sola 4K หรือว่าอะไรแบบ Skylock V8 อะไรพวกนั้นเลยนะครับคือการที่เราจะจับคลอกิปมันไม่ได้จะเป็นว่าเราจะต้องแบบเต็มไม้เต็มมืออะไรขนาดนั้นถูกไหมตัว S2 เนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกับว่าไม่ชนเลยนะครับแต่มันจะชนแค่แบบตรงด้านซ้ายกับด้านขวาของมือเราเท่านั้นช่วงตรงกลางเนี่ยมันจะไม่ค่อยชนแล้วก็ไอช่วงปาล์มคอนแทคด้านบนของอุ้มมือเรานะครับมันก็จะแบบไม่ค่อยได้สัมผัสกับเจ้าตัวเมาส์เท่าไหร่เนาะคือมันแน่นแต่ว่าเวลาผมจะแบบปรับไมโครแอดจัสเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันยังฟรีอยู่มันยังขยับทางซ้ายทางขวาอย่างนิดอย่างหน่อยได้ดีมากกว่าจะพวกแบบท้ายโด่งหน้าต่ำแล้วแบบท้ายแบบอ้วนๆไปเลยพอจะเก็ตปะคือผมก็ไม่ชอบเจ้าตัว XM2 อะไรอย่างนี้นะผมจับไม่ได้ถนัดนะครับแต่พอเทียบกับ S2 เนี่ยผมบอกเลยว่า S2 รู้สึกดีกว่าเยอะมากๆเว้ยซึ่งตัว S2 จริงๆเนี่ยมันก็ท้ายโด่งหน้าต่ำเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับพวกแบบXM2W4K Sola V2 หรือว่า Skylock V8 เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันแตกต่างกันคือตรงจุดคลิกเนาะคือมันจะไม่ลงไปต่ำเหมือนเจ้าพวกนั้นเท่าไหร่นะครับมันก็เลยทำให้ตัวกริปของเราเวลาเราวางมือไปมันอาจจะแบบสบายมือมากกว่าอะไรทำนองนั้นเนาะอีกหนึ่งอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของ S2 แล้วกันคือช่วง mid hump ของเจ้าตัวนี้นะครับจะสังเกตว่ามันแทบจะแบนไปเลยเว้ยซึ่งถ้าเกิดเทียบกับเมาส์ปกติมันจะมีความแบบเป็นเหมือนแบบนูนๆเป็นเหมือนภูเขามันจะเป็นลีๆเนาะแต่อันนี้เนี่ยมันแทบจะแบนไปเลยนะครับซึ่งมันเลยทำให้การปาล์มกริปของเจ้าตัวนี้สามารถทำได้แบบง่ายๆแบบสบายมือมากๆไม่รู้สึกฝืนเลยแม้แต่นิดเดียวเว้ยเพราะงั้นถ้าคุณมือใกล้ๆผมนะประมาณ16 17 18นะครับคลอกิปปาล์มกริปน่ะสบายเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดฟิงเกอร์ทิปนะครับผมว่าไปมองตัวอื่นดีกว่าเนาะซึ่งจริงแล้วS2 นะครับมันจะมีโคลนของเขาที่ออกมานานแล้วก็คือเจ้าตัวนี้เนาะ Fantech Helios 2 Pro S นะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ตัว S นะตัว S คือตัวรุ่นอัปเกรดของเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งมันคือรูปทรงเดียวกันแบบเดียวกันเป๊ะเลยกับ S2 นะผมมองไม่เห็นความแตกต่างระหว่าง2ตัวนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนอยากลองทรง S2 เนาะแต่อาจจะงบไม่ถึงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็น้ำหนักเบากว่าแล้วก็อาจจะมีสวิตช์คลิกที่ดีกว่าก็ได้ก็ลองตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดยังไม่อยากลงทุนเยอะเนาะซึ่งผมเคยพูดไปบนเจ้ารีวิวเจ้าตัวนี้ไว้ว่าผมไม่ถนัดมันทั้งที่มาเป็น S2 ที่ผมพูดตอนนี้ว่าผมถนัด เก็ตปะคือตอนนั้นผมจับแค่ฟิงเกอร์ทิปอย่างเดียวเว้ยผมยังไม่เปิดใจให้แบบคลอหรืออะไรพวกนี้เท่าไหร่นะครับแต่พอผมเปิดใจให้คลอแล้วก็แบบเรียนรู้มากขึ้นว่าคลอมันจับแบบไหนได้บ้างผมก็เอนจอยกับ
ผมเริ่มกลับมา enjoy กับทรงแบบ S2 แล้วแบบสำหรับคลอกิฟต์เนาะทีนี้มาเทียบกับเมาส์ซาวีตัวอื่นกันบ้างแล้วกันในซีรีส์ DW ก่อนนะครับก็คือ FK2 DW เนาะ2ตัวนี้แตกต่างกันอย่างชัดเจนมากๆนะครับคือ FK2 เนี่ยมันจะแบนแบบแบนมากๆไปเลยเว้ยซึ่งมันคือแบบไซส์ที่อินสปายพวกแบบ Final Mouse Razer Viper V2 Pro หรือว่าเมาส์แบนๆตัวอื่นในโลกนะครับมันเป็นเมาส์แบนๆตัวแรกของโลกแล้วกันที่ออกสู่ตลาดเนาะซึ่งถ้าเกิดเทียบกันจริงๆ S2 เนี่ยมันจะมีความแบบเต็มไม้เต็มมือ2ข้างอย่างที่ผมบอกไปมากกว่านะครับอาจจะเหมาะกับคลอแล้วก็ปาล์มเนาะแต่ถ้าเกิดเป็น FK เนี่ยมันจับคลอได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะรู้สึกหลวมมากๆแล้วก็ตรงปาล์มคอนแทคนะครับมันจะไม่มีทางสัมผัสกับอุ้งมือทุกคนแน่นอนเว้ยมันคล้ายๆแบบFinal Mouse ไซส์ S ไซส์ M อะไรพวกนั้นเลยทุกคนมันอาจจะแบนกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดทุกคนแบบชอบปาล์มกิฟหรือว่าชอบ aggressive claw grip นะครับผมว่ามองข้าม FK2 ได้เลยเว้ยส่วน fingertip เนี่ยถามว่าจับได้ไหมจับได้ตัวนี้ก็ถูกออกแบบมาว่าเป็นเมาส์ fingertip เหมือนกันนะครับแต่มือคุณต้องใหญ่เว้ย19 เซนขึ้นไปถึงจะจับ fingertip ตัวนี้ได้แบบถนัดนะครับอีกตัวหนึ่งที่ก็เป็นแบบfavorite shape ของผมเหมือนกันหนึ่งใน favorite เนาะก็คือ Savi U2 นะครับทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยไอ้2ตัวนี้มันมีความคล้ายกันมากเลยเว้ยจะบอกว่า U2 เนี่ยมันเป็นทรง modify นะครับของ S2 ก็สามารถพูดอย่างนั้นก็ได้นะมันจะเป็นความแบบท้ายอ้วนๆดงๆเหมือนกันตรงมิดฮัมก็แบนๆเหมือนกันนะแต่ว่าความคอดของทางด้านข้างของ2ตัวนี้เนี่ย U2 นะครับจะมีความคอดมากกว่าคือเวลาจับ U2 ไปอ่ะมันจะมีความแบบคุณจะต้องแบบจิกนิ้วของคุณให้แบบโฮเมาส์อะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็ความยาวของ U2 เนี่ยก็จะยาวกว่าตัว S2 ด้วยนะครับเพราะงั้นจริงๆแล้วจะบอกว่า U2 เป็นแบบเมาส์ S2 ที่เหมาะกับคนมือใหญ่กว่าอะไรทำนองนั้นก็ได้นะผมว่าผมก็มองเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับแต่ความต่างก็จะอยู่แค่นี้แหละทุกคนส่วนตัวสำหรับมือแบบผมนะครับ 16.5 เซนเนี่ยมันโคตรดีเลยเว้ยผมไม่รู้จะต้องติอะไรกับเจ้าตัวเมาส์ตัวนี้เลยนะครับคือมันมีความโค้งเว้าที่แบบกำลังดีอ่ะไม่มากเกินไปจนทำให้ผมแบบต้องแบบโฮมันจิกจัดทุกครั้งเพื่อให้แบบผมจับมันอยู่เนาะในขณะเดียวกันมันก็แบบด้านข้างมันก็ไม่ได้ทื่อเกินไปจนรู้สึกว่าทุกครั้งที่มาจับมันอ่ะมันจะไม่รู้สึกเหมือนเดิมเหมือนพวกแบบ G-Pro Super Light อะไรทำนองนั้นนะครับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นเมาส์ซาวีที่แบบมีอิสระในการขยับแกน Y หรือว่าแกนแนวตั้งเนี่ยได้ดีมากๆเลยถ้าเกิดเทียบกับ EC FK ZA อะไรเงี้ยผมว่า S2 อาจจะเป็นหนึ่งในตัวที่ดีที่สุดแล้วก็ได้นะครับคือจริงๆผมก็ไม่อยากยอมรับเท่าไหร่นะครับแต่ว่า S2 DW ตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเมาส์หรือว่าเป็นเมาส์ตัวเดียวนะตอนนี้นะครับที่ผมรู้สึกว่าเล่นได้ดีที่สุดผมเพอร์ฟอร์มไม่ดีที่สุดแล้วกันในการเล่น Valorant ของผมนะครับสรุปกันอีกทีนะครับเอาแบบให้เข้าใจง่ายๆเนาะมันคือเมาส์คลอกิฟต์อะไรทุกคนที่ไม่ว่าคุณจะมือเล็กมือใหญ่นะครับอย่างผม16 เซนจับมันได้แบบง่ายมากๆเลยแค่มันจะมีปัญหาเรื่องของสวิตช์ที่มันอาจจะหนักไปนิดนึงแค่นั้นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดคุณมือตั้งแต่ผมนะจนถึงประมาณ21-22 เซนเนี่ยหลายคนเขาก็ชอบนะผมเห็นฝรั่งบางคนที่แบบมือ22 เซนน่ะยังจับตัวนี้ได้ดีแล้วก็เขาบอกว่าเขาชอบมากๆเลยเว้ยเพราะงั้นลองดูทุกคนถ้าคุณรู้ตัวว่าคุณจับ aggressive claw หรือว่าแม้แต่ relax claw เนี่ยลองดูเว้ยคุณไม่น่าจะผิดหวังนะครับในแง่ของรูปทรงเนาะส่วนเรื่องของอื่นเรื่องของ switch kick อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปัจเจกเนาะคุณอาจจะชอบก็ได้ผมแค่รู้สึกว่าผมติดแค่นั้นเองถ้าเกิดคุณมือใหญ่อ่ะคุณอาจจะแบบจับไปข้างหน้าแบบไม่ได้จับต่ำแบบผมเนาะถ้าเกิดคุณจับข้างหน้าเรื่องของสวิตช์ที่ผมบ่นไปมันก็จะไม่เป็นปัญหานะครับลองดูทุกคนผมที่นี่กล้าซื้อจากทาง Savi ไปทางด้านล่างนะครับวันนี้ไปก่อนทุกคนคลิปหน้าจะมีรีวิว FK2 DW ต่อนะครับยังไงก็รอติดตามด้วยเนาะ